วัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการประเด็นเป็นข่าวกับผมเกรียงไกรหอมจันเทศครับท่านผู้ชมครับขณะที่หลายคนให้ความสนใจกับข่าวสารด้านต่างๆของประเทศเราอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเมืองเนี่ยน้ำหนักอาจจะเยอะนะครับแต่มีเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากต่ออนาคตของบ้านเราหลายคนอาจจะลืมไปนึกถึงบ้างในบางโอกาสนั่นก็คือเรื่องราวของการศึกษานั่นเองครับผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจำกันได้ไหมก่อนหน้านี้คณะกรรมาการทางด้านการศึกษาของสปทเนี่ยเขามีการพิจารณาและก็แถลงเรื่องราวเกี่ยวกับการศึกษามาหลายเดือนแล้ววันนี้มีความคืบหน้าค่อนข้างเยอะนะครับมีการตั้งอนุกรรมาการขึ้นมามีการพิจารณาไปถึงไหนแล้วคืบหน้ามากน้อยขนาดไหนวันนี้ผมจะหาคำตอบครับกับทางด้านของประธานคณะกรรมาการด้านการศึกษาของสปทครับท่านอาจารย์ยักษ์ดร.วิวัฒน์ สริยกำธรตอนนี้ท่านอยู่กับผมแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยังคุยกับอาจารย์อยู่เมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการว่าแถลงอาจารย์ยืนยันกับผมว่า6 เดือนแล้วที่มีการแถลงกันมาครับโอ้นานมากครับอาจารย์ครับก็ผมรู้สึกแป๊บเดียวอาจารย์รู้สึกแป๊บเดียวจริงๆผมยังไม่รู้สึกมัน6 เดือนเลยนะครับงานมันเยอะมากงานเยอะมากครับมีการตั้งอนุถ้าผมจะถามให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆวันนี้มีอะไรที่เห็นผลแล้วบ้างคือใน26เรื่องที่สปช.เสนอไว้แล้วเราก็ต้องทำเอาเรื่อง26เรื่อง3วาระของสปช.เนี่ยมาขับเคลื่อนให้ได้ก็ใน26เรื่องเนี่ยก็ประมวลแบ่งเป็น4กลุ่มกลุ่มที่ทำเสร็จแล้วตอนนี้มี2กลุ่มด้วยกันกลุ่มที่1เนี่ยทำเรื่องระบบประเมินภายในกับระบบประเมินภายนอกเห็นว่าระบบประเมินภายในกับระบบประเมินภายนอกที่ประเมินจากส่วนกลางและประเมินจากสมสเนี่ยเป็นการประเมินภายนอกเนี่ยจากผลการวิจัยศึกษาของสปช.เนี่ยบอกว่ามันไม่ให้ผลดีเลยมันไปให้ผลเสียมากกว่าถามว่าผลดีมีไหมมีนะมีผลดีแต่ว่าผลเสียมันมากกว่าด้วยเหตุผลที่ว่า1เกณฑ์การประเมินเนี่ยมันใช้เกณฑ์เดียวและประเมินกับทุกสถานศึกษาเลยตอนนี้ก็จะลงไปประเมินถึงอนุบาลเนี่ยเพราะฉะนั้นเกณฑ์อันนี้มันใช้ไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นเขาเอาไปเปรียบเทียบเป็นการ์ตูนฟังแล้วเข้าใจง่ายที่สุดคือเอาสัตว์มาสัก 3-4 ชนิดเช่นเอาปลามาเอาลิงมาเอาช้างมาเอาเสือมาแล้วบอกว่าเพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันเพราะฉะนั้นให้ทุกชนิดปีนต้นไม้ก็ลิงก็ได้คะแนนเต็มแต่ว่าเสือก็พอได้ช้างก็ยุ่งปลาก็ยุ่งเพราะฉะนั้นวิธีการต่อไปก็ทุกอีก3ส่วนเนี่ยก็เรียกร้องบอกงั้นถ้าจะให้ประเมินนี่มันต้องประเมินการว่ายน้ำด้วยต้องประเมินการลากซุงด้วยต้องประเมินการล่าด้วยเพื่อให้เสือเนี่ยมีสิทธิ์ได้คะแนนเต็มแต่ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเกณฑ์การประเมินนี้ก็ถูกหยิบเอามาทั้ง5เรื่อง 4-5 เรื่องเลยคือเสือก็ต้องไปว่ายน้ำด้วยก็ต้องไปปีนต้นไม้ด้วยก็ต้องไปลากซุงด้วยช้างก็ต้องไปทำทุกอย่างเพราะฉะนั้นเกณฑ์การประเมินอย่างนี้มันก็ก่อโทษมากกว่าก่อประโยชน์ในการพัฒนาเกณฑ์นี้ต้องมีการปรับปรุงเราก็เสนอให้พักคือแทนที่จะ5 ปีประเมินครั้งประเมินภายนอกนะประเมินภายในนี่ทำทุกปีก็หยุดสัก2 ปี1 ปีเนี่ยมาปรับแก้กันใช่อาจารย์เรียนถามด้วยความเคารพครับเป็นเรื่องที่คณะของอาจารย์เองเสนอเข้าที่ประชุมสักประมาณวันจันทร์นะครับเมื่อวันจันทร์จริงๆเอาให้เห็นภาพเนี่ยครูเนี่ยกับการประเมินบ่นกันมาโอ้โหยาวนานมากโอ้ยาวนานแล้วบางคนก็บอกว่ายกเลิกเถอะแล้วอยู่ดีๆคณะของอาจารย์มาพูดถึงเรื่องของการประเมินคือมีผู้เสนอจากผู้ถูกประเมินเนี่ยนะครูเนี่ยบอกให้ยกเลิกไปเลยให้ยกเลิกการประเมินให้ยุบสมส.ไปเลยว่างั้นแต่ว่าการประเมินมีความจำเป็นครับประเมินภายในก็จำเป็นบางคนบอกถ้ามัวประเมินอยู่เนี่ยเด็กไม่เป็นอันเรียนกันหรอกการประเมินผลนี่ไม่ได้แปลว่าจะต้องเข้าไปยุ่งยากกับการเรียนการสอนคือระบบทุกวันนี้มันไปทำให้ครูเนี่ยต้องเอาเวลาเนี่ยมาเขียนรายงานการประเมินโดยเฉพาะประเมินภายในที่มาจากส่วนกลางแล้วก็ประเมินภายนอกที่มาจากสมส.แล้วที่พูดกันแรงที่สุดก็คือเมื่อเกณฑ์มันวัดไม่ตรงเขาก็ต้องเขียนกันเรียกว่าต้องหลอกกันนะว่าเถอะต้องเมคกันเป็นเรื่องเป็นราวคือสอนอย่างลงในเล่มอย่างแล้วเขาก็เครียดมากคนที่ต้องเขียนนี่คือครูนี่มีคุณธรรมเขาก็ไม่อยากโกหกว่างั้นเถอะแต่ถ้าเขาตรงๆนี่ตกครับมีโอ้โหโรงเรียนหลายประเภทนี่เขาสอนได้ดีมากเด็กเขาคุณภาพดีมากแต่เขาเหมาะกับภูมิศาสตร์นั้นเหมาะกับวัฒนธรรมของเขาแต่ประเมินแล้วตกเวลาผมจำกัดอาจารย์ครับในเมื่อคณะของอาจารย์ยืนยันว่าประเมินและจำเป็น
แต่ครูเนี่ยอยากจะยกเลิกใจจะขาด ครับ แล้วเอาอะไรมาแทน ก็จำเป็นครับต้องเปิดที่ว่างขึ้น ครับ คือขณะนี้สมสเองเนี่ยซึ่งก็มีท่านรองนายกเป็นประธานบอร์ด ครับ ส่วนระบบการประเมินภายในนั้นเนี่ยก็กระทรวงเป็นคนประเมิน ครับ ข้อสรุปเบื้องต้นเนี่ยในกระทรวงเนี่ยเห็นชอบตรงกันเลยอยากให้หยุดการประเมินเพื่อจะปรับปรุง ส่วนสมสเองเนี่ยเขามีพระราชบัญญัติเป็นของตัวเอง ครับ เขาก็จำเป็นต้องทำตามกฎหมาย ครับ นะเพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดคืออย่าไปยืนยันตามหลักกฎหมาย เอาความเป็นจริงเข้ามาว่า แล้วมันจะไม่ หันหน้า ขัด เข้าก ฎ หา หมาย กัน เหรอครับอาจารย์ครับกฎหมายมันมีอยู่ กฎหมายแก้ได้ครับ แก้ได้ยิ่งภาวะนี้นี่มีกฎหมายพิเศษสามารถทำได้ ครับ ขอให้สิ่งที่จะทำนั้นมันเป็นคุณประโยชน์ต่อระบบการศึกษา ครับ คือทั้งผู้ประเมินก็มีความสุข ครับ ทั้งผู้ถูกประเมินก็มีความสุขด้วย เหมือนกับระบบของกระทรวงสาธารณสุข หรือแม้ของอุตสาหกรรมเนี่ย ครับ โรงงานอุตสาหกรรม แต่ละที่ก็เรียกร้องให้คนเนี่ยมาประเมินเพื่ ครั อบ ตัวเองอยากจะได้ อยากจะพัฒนาตัวเองขึ้น ครับ แล้วก็อยากจะได้ไอ้สัญลักษณ์อันนั้นด้วย หยุดไม่รู้ล่ะ แต่ครู ครับ เนี่ยคงอยากรู้แล้ว และจะประเมินยังไงอ่ะที่เขาจะมีความสุข วิธีประเมินที่ดีที่สุดคือหนึ่งทำเกณฑ์ใหม่ ครับ ให้เหมาะสมกับแต่ละท้องถิ่นนั้น อย่าง ยกตัวอ อย่ า ย่าง งบ้านผมชัยนาท ครับ ก็จะไม่เหมือนเชียงใหม่ แน่นอนครับ ครับ เมืองกับชนบทต้องไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องมีเกณฑ์เฉพาะ ถามว่าใครแหละเป็นคนกำหนดเกณฑ์มันต้องมาร่วมกัน อ๋อ เพราะฉะนั้น ครับ เราจึงเสนอให้มีการสรุปมาหันมาหารือกัน ครับ ตั้งแต่โอ้โหเกี่ยวข้องกันทั้งหมดเลย ทั้งผู้ประเมินผู้ถูกประเมินครูนักเรียน ชุมชน วัดหรือแม้แต่ผู้ปกครอง ครับ รวมทั้งเด็กด้วย ต้องเข้ามาร่วมพิจารณาร่วมกันให้เวลา1 ปี อ๋ออันนี้ก็เลยบอกว่าหยุดการประเมินไว้ก่อน หยุดเพื่อปรับปรุงใน1 ปี คือมาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อนว่า อ๋อ ตกลงจะเอา ครับ ไงถึงจะถามว่าประเมินจำเป็นไหมจำเป็นนะไม่ประเมินไม่ได้ ครับ มันจำเป็นแต่ว่าที่ผ่านมาไม่ดียอมรับ มันมีงานวิจัยยืนยันเลยว่าเสียเงินเปล่าก่อโทษก่อปัญหา ครับ ทำให้คุณภาพมันเสื่อมลงไปดีซ้ำไป ครับ เพราะมันเกณฑ์การประเมินมันผิด ครับ เมื่อเกณฑ์มันไม่เหมาะสมไม่สอดคล้อง มันก็ก่อโทษก่อให้เสื่อมไป เพราะฉะนั้นมาช่วยกันทำเกณฑ์ใหม่ มาช่วยกันทำระบบใหม่ วิธีการใหม่ แต่ถ้ายกเลิกเลยคงไม่ดีแน่ หลายคนไม่เห็นด้วยครับ ครับ ถ้ายกเลิกเลย ยังไงมันจำเป็นต้องมีครับการประเมินภายในก็จำเป็นต้องมี ครับ ก็มีคำถามเหมือนกันว่า ระหว่างพักเนี่ย1 ปีในการทำการปรับปรุงการประเมิน แล้วก็อีก1 ปีไปลงทำการประเมินทดลองจริงเนี่ย ครับ ไม่เสียหายมากมายเลย อืม ยืนยันนะครับทุกโรงเรียนทุกมหาลัยมีระบบประเมินภายใน ซึ่งประเมินตัวเองอยู่ เดี๋ย ถึ ว ง เดี๋ยว 2 ส่วน นิดนึงอาจารย์ ครับ เดี๋ยวคนชมเนี่ยชมอยู่แล้วคิดว่าอาจารย์ถามเขาหรือยัง หมายถึง ครูบาอาจารย์ โอ้เราฟังความคิดเห็นมาตั้งแต่สปชนะครับ ครับ ความเห็นน่าจะ 99% อ๋อครับ ตัวผมเองเนี่ยถูกเชิญไปบรรยายล่าสุดเลย ครับ มีครูเข้าฟังเนี่ย2,000 กว่าคน อื ผมก็ถามความเห็นว่าต่อเรื่องนี้ ยกมือกันพลึบเลย100%ครับ 2,000 คนเนี่ย ครับ คือความเห็นขนาดเนี้ยมันไม่ใช่ความเห็นเฉพาะครูบาอาจารย์อย่างเดียวนะครับ ครับผม นักเรียนด้วย งานวิจัยก็ชัดเจนว่าผลการประเมินรูปแบบนี้ ระบบนี้ที่กำลังทำอยู่ ครับ มันทำให้ครูเนี่ยสูญเสียเวลาไปออกจากห้องเรียนไปทำเรื่องนี้ถึง 42% ครับ มีงานวิจัยยืนยันว่า ครับ มันสูญเสียไปไม่ใช่เปล่าประโยชน์นะสูญเสียไปโดยก่อโทษโดยซ้ำไป ไม่ใช่เฉพาะเปล่าประโยชน์ ครับ ครับ คือยังยืนยันจำ ยื เป็น นยั แน่นอน ยืนยันจำเป็นครับ จะช่วยให้ถ้าปรับเปลี่ยนรูปแบบก่อนอะปรับ ครับ เปลี่ยนรูปแบบเอาเป็นที่ครูต้องการและคณะอาจารย์เห็นว่าดีเนี่ยจะช่วยให้การศึกษาของไทยที่บางคนบอกว่าโอ้โหมันบ๊วยมันแย่ทุกวันเนี้ยมันดีขึ้นขนาดไหน คือข้อแรกนะ เกณฑ์การประเมินเนี่ยมันต้องเห็นชอบร่วมกันว่า เราจะพัฒนากันไปเส้นทางนี้ มีเกณฑ์วัดอย่างนี้ ครับ เมื่อผู้ถูกประเมินรู้สึกพอใจ อยากจะเดินให้ถึง ผู้ประเมินก็รู้สึกพอใจ ครับ ในการใช้เกณฑ์ประเมินอย่างนี้ อืม ทำความเห็นให้ตรงกันซะก่อนเหมือนกับที่ผมเรียนว่าทำไมบริษัททุกบริษัทอยากได้ ISO ครับ ทั้งที่เกณฑ์ ISO นี่มันสลับซับซ้อนมาก หรือแม้แต่ของกระทรวงสาธารณสุขระบบ HA ของเขาเนี่ยมันก็เกณฑ์สลับซับซ้อนมากเลย แต่ว่าเจ้าตัวเขาพอใจที่จะพัฒนาตัวเองไปให้ถึงขีดนั้น ครับ แต่ขณะเนี้ยทุกคนไม่พอใจเลยกับการระบบประเมิน ครับ ทั้งคนประเมินทั้งผู้ประเมิน ทั้งเกณฑ์ในการประเมิน ทั้งระบบประเมิน ทั้งวิธีการทั้งวัฒนธรรมการประเมินที่มีลักษณะเป็นใช้อำนาจไปบังคับ แต่ว่าถ้าเขาอยากประเมินเอง ครับ เพราะฉะนั้นในชั้นต้นเนี่ย1 ปีปรับระบบ ปีที่2เนี่ยเราจะให้ระบบใหม่ซึ่งช่วยกันปรับแล้ว ผู้ถูกประเมินก็มาช่วยกันปรับด้วย
ท่านใดสนใจจะเข้าเกณฑ์ประเมินนี้ก็อาสาสมัครมาก่อน โดยไม่บังคับ ครับ เหมือนกับที่ระบบ ISO เขาท ครับ ำมันก็จะมีโรงเรียนจะมีมหาลัยที่มาร่วมสร้างเกณฑ์ด้วยกันเนี่ยก็ ครับ บอกเอาเลยเขาพร้อมที่จะเข้ามาเป็นหน่วยทดลอง เอาละครับอาจารย์ครับในเมื่อครู ครับ บาอาจารย์เขาต้องการ และมันส่งผลดีต่อการศึกษาเนี่ย ครับ หลายคนถามผมมาเหลือเกิน ตั้งแต่ยุคสปชจนยุคนี้สปทแล้ว ครับ ระบบใหม่เนี่ยสำหรับครูวันนี้ที่ทำผลงานทางวิชาการจนปวดหัวไปหมดเนี่ยนะครับ ครับ จะเลิกเมื่อไหร่อาจารย์ได้คุยกับรัฐบาลบ้างหรือยัง เราประชุมร่วมกันมาตลอดระยะเวลาที่เราทำงาน เนื่องจากว่าเราทำเองไม่ได้ เราเป็นเพียงทำข้อเสนอแนะ ครับ จากผลการศึกษามาเท่านั้นเอง แล้วก็ข้อเสนอแนะทั้งหมดต้องส่งไปที่รัฐบาล ครับ เนี่ยภายใน 7 วันเนี้ยหลังจากสปทผ่านแล้วส่งไป ครับ ที่รัฐบาล ครับ เราประสานงานกับรัฐบาลอย่างใกล้ชิดทั้งท่านรองนายกซึ่งคุมเรื่องนี้โดยตรง ครับ ทั้งประสานกับทั้งกระทรวง ทั้งรัฐมนตรีว่าการทั้งก็มอบหมายรัฐมนตรีช่วยว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการก็มีการประชุมร่วมกับสมสเราก็ไปประชุมร่วม ประสานงานกันอย่างแนบแน่นทีเดียวล่ะ คือถ้าผมจะเข้าใจในความคิดของผมเลยนะ ครั แต่ บ อาจารย์บอกผมว่าถูกหรือผิดเท่านั้นเอง ครับ คือถ้าส่งไปปั๊บเนี่ยรัฐบาลแทบจะสานต่อเลย ก็ถ้าให้ผมคาดเดาก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ อืมเพ แต่ ราะ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องให้เกียรติกับครมไม่ใช่เฉพาะท่านรองนายกท่านเดียวนะครับ ครับ ก็ยังมีคณะรัฐมนตรีอีกทั้งคณะ ซึ่งผมก็มีความเชื่อมั่นว่า จากข้อมูลที่เราเสนอไปนะจากฟังความเห็นมาทั่วบวกงานวิจัยเนี่ยบวกกับการประสานงานกับกระทรวงเนี่ยเชื่อว่ารัฐบาลจะรับเรื่องนี้ไปทำเราเชื่อมั่นในการตัดสินใจของรัฐบาล ครับก็เป็นทิศทางที่ดีในการช่วยเหลือครูที่ ครับ กำลังปวดหัวในเรื่องของการประเมินอยู่ ใช่ครับ มีอยู่อีกเรื่องหนึ่งครับที่เข้าและอาจารย์เกริ่นเมื่อสักครู่ เรื่องของงานวิจัย ครับ มันมีคำพูดสโลแกนคลาสสิกครับอาจารย์ ครับ งานวิจัยต่างประเทศดีจริงๆ แต่งานวิจัยไทยขึ้นหิ้งอะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากที่มันจะต้องทำที่จริงเขาเตรียมร่างกฎหมาย ครับ เขาเตรียมทำระบบที่จะประสานพลังงานวิจัย เพราะว่าขณะนี้งานวิจัยนี่กระจายอยู่เต็มไปหมด ทุนก็กระจายอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะกำหนดทิศทางได้ ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องใหม่ต้องมีระบบการประสานกันอย่างเรียกว่าเป็นเนื้อเดียวกันว่างานวิจัยเราจะพัฒนาไปทางไหน จะตอบสนองใครจะตอบสนองอะไร ครับ เพราะในสังคมไทยมีความต้องการหลากหลายมาก มันต้องตอบสนองทั้งภาคเกษตร ตอบสนองทั้งภาคอุตสาหกรรม ตอบสนองทั้งงานวิจัยด้านพื้นฐาน เรียกว่าเบสิ c รีเสิร์ช ครับ ตอบสนองทั้งงานวิจัยทางด้านประยุกต์เอาไปใช้เลย ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือทั้งเมืองทั้งชนบท ทั้งความเป็นสากลและความเป็นท้องถิ่น อันนี้ต้องตอบสนอง มันก็ต้องมีขั้นการร่วมขึ้นมา ที่จะประสานเป้าหมายนะนั้น3เรื่องหลักๆ ที่จะทำให้เรื่องนี้มีการเรียกว่างานวิจัยนั้นเป็นประโยชน์ได้ กลุ่มที่1เนี่ยจะต้องประสานพลังของการกำหนดเป้าหมายของ ครับ การขับเคลื่อนจะมีคณะกรรมการร่วมขึ้นมา อันนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงซึ่งต้องไปปรับโครงสร้าง ครับ ซึ่งจะต้องทำให้มีการประสานกันว่าทิศทางงานวิจัยนโยบายงานวิจัยจะไปทางไหน ครับ ตัวที่2ในเรื่องสำคัญคือเงิน ครับ เงินขนาดนี้เรามีระบบวิจัยเราเนี่ยมีประมาณ 3% ของ GDP เท่านั้นเอง ซึ่งก็ถือว่าน้อยมาก30%ของรายจ่ายของ ครับ รัฐบาล ครับ ลงไปในระดับมหาลัยเนี่ยก็ประมาณ 2-3%ต่อหนึ่งมหาลัย ครับ มหาลัยเนี่ยจะมีบทบาทในการทำวิจัยสูงมากนะก็มีอยู่ประมาณ 2-3%เท่านั้นทำยังไงจะเพิ่ม อันเนี้ยสำคัญเพิ่มอย่างเดียวไม่พอ จะต้องมีกลไกที่จะต้องบอกด้วยว่าขนาดนี้งานวิจัยนี้จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไร อดีตเนี่ยคนจะทำงานวิจัยก็ตามความอยากของคนของ คืออยากทำอะไรก็ทำ ก็ทำ ครับ ไปดีเฟน ครับ ต์สำเร็จก็ได้มา ครับ แต่ว่าทำเสร็จแล้วใครจะไปใช้ประโยชน์เนี่ยไม่มีจึงขึ้นหิ้งเป็นหลัก ครับ มีนักวิจัยหลายคนบอกว่า ผมเนี่ยทำงานวิจัยจนเป็นศาสตราจารย์จนเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านงานวิจัยสอนเขาเต็มไปหมด ผลงานวิจัยผมเนี่ยมอบให้ปลวกเป็นหลักว่างั้นนะ มันขึ้นหิ้งอย่างเดียวไม่พอปลวกเอาไปกิน ครับ เขาอยากได้งานวิจัยที่ไปตอบสนองชุมชน ไปตอบสนองทั้งระดับสากลทั้งระดับท้องถิ่นเลย ครับ เขาอยากได้ ระบบใหม่เนี่ยครับจะต้องถูกกำหนดเลยว่าทิศทางงานวิจัยเราต้องการ ปัญหาในประเทศเรา ครับ ปัญหาระหว่างประเทศ และ ครับ ปัญหาที่อยู่ในท้องถิ่น ครับ มันมีอะไรบ้างที่นิดที่มีความต้องการในงานวิจัย ครับ การกำหนดทุนก็จะให้มันไปสอดรับกัน ครับ และที่สำคัญที่สุดกลไกสำคัญที่จะวางให้คนเนี่ยพัฒนานักวิจัยขึ้นมาขณะนี้เรามีนักวิจัย5 คน ครับ ต่อหมื่นคน ครับ ต้องพัฒนานักวิจัยให้ได้สัก 10 20 ถึง 25 หรือถ้าเป็นไปได้ 20-30 คนต่อประชากรประมาณ10,000 คน คือมันจะส่งผลดี ใช่แล้ว ในอนาคต นักวิจัยเนี่ยมันจำเป็นครับ ไป
แต่งานวิจัยนี่ไม่ใช่ต้องสลับซับซ้อนระดับศาสตราจารย์เท่านั้นงานวิจัยระดับพื้นฐาน งานวิจัยอย่างง่ายๆ อย่างเด็กมัธยมเนี่ยในหลายประเทศเขาทำงานวิจัยกันง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นงานวิจัยระดับจูเนียร์ว่างั้นเถอะกับงานวิจัยระดับซีเนียร์หรืองานวิจัยระดับเอ็กซ์เพรสเนี่ยมันต้องปั้นนักวิจัยขึ้นมาแล้วก็ต้องสร้างภาระงานต้องให้รางวัลเป็นเงินและต้องให้รางวัลเป็นยศถาบรรดาศักดิ์คือถ้าสร้างนักวิจัยขึ้นมาได้มีปริมาณและคุณภาพมากพอมันก็จะตอบสนองปัญหาต่างๆซึ่งมีอยู่ในโลกและมีอยู่ในประเทศรวมทั้งที่มีอยู่ในท้องถิ่นด้วยงานวิจัยต้องไปแก้ปัญหาได้จริงอันเนี้ยมันจะโตขึ้นมาครับผมท่านผู้ชมพอที่จะเห็นภาพนะครับทั้งเรื่องของงานวิจัยและก็เรื่องของการประเมินผมคาดว่าการประเมินเนี่ยน่าจะตรงใจท่านผู้ชมที่เป็นครูบาอาจารย์มากที่สุดนะครับในข้อเสนอนี้เร็วนี้นะครับสิ่งที่หนักอกหนักใจของครูเนี่ยจะได้รับการแก้ไขโดยเร็วนะครับจากการพิจารณาทั้งสปช.เก่าแล้วก็สปท.ในชุดปัจจุบันวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์ยักษ์ครับดร.วิวัฒน์ที่มาร่วมพูดคุยครับขอบคุณครับยินดีครับเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับสามารถติดตามประเด็นเป็นข่าวนะครับได้ทุกค่ำเลยนะครับตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ครับสำหรับค่ำวันนี้ผมเกรียงไกรหอมจันเทศครับพร้อมด้วยดร.วิวัฒน์ สริยกำธรครับประธานคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาครับต้องลาท่านผู้ชมทางบ้านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ